สวัสดีครับวันนี้ช่างหนึ่งจะนำเสนอการอาออกทูพาดนะครับออกทูพาดงานนูนต่ำนะครับผมงานนูนต่ำก่อนอื่นนำสร้างโมเดลขึ้นมาก่อนนะครับสร้างโมเดลขึ้นมาในที่นี้ช่างหนึ่งจะตั้งขนาดไว้ที่เอาสัก100มิลคูณด้วย200มิลก็พอนะครับสร้างงานชิ้นเล็กๆresolution นี่ปรับสุดเลยก็ได้นะครับถ้าเครื่องไทยแรงพอนะครับถ้าเครื่องยังไม่แรงพอก็ปรับครึ่งนึงหรือว่า 80% ก็ได้นะครับแต่ในที่นี้ของช่างหนึ่งขอปรับสุดเลยเพื่อความละเอียดในการมองเห็นนะครับกดโอเคเข้าไปนะครับการสร้างโมเดลเนี่ยเราจะสร้างเผื่อให้ใหญ่กว่าชิ้นงานหรือตัวโมเดลของเรานิดนึงนะครับจากนั้นเข้าไปที่ Release นะครับช่างหนึ่งจะ Import ไฟล์ HTML เข้ามานะครับมาที่ Release Import แล้วก็ Import 3D Model นะครับงานนี้ช่างหนึ่งเอาไฟล์ทดลองมาให้ดูนะครับตัวนี้ไฟล์ค่อนข้างใหญ่รอสักพักหนึ่งแต่ว่าเราจะเอามากัดในงานเล็กๆเช่นงานเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะงานเหรียญงานโชว์เล็กๆในงานที่มีขนาดเล็กดอกกัดของเราเนี่ยก็ต้องปรับให้มีขนาดเล็กลงตามรายละเอียดของชิ้นงานถ้าดอกใหญ่เนี่ยรายละเอียดของชิ้นงานก็จะไม่ชัดเจนจะขาดส่วนที่มีรายละเอียดเยอะๆจะหายไปนะครับอันนี้ขนาดที่ช่างหนึ่งสร้างไว้นะครับ100คูณ200นะครับเราจะสร้างให้เล็กลงกว่าตัวโมเดลที่เราทำนะครับในที่นี้เอาสัก90กดเซนเตอร์นะครับตัวเหรียญของเราก็จะเข้ามาอยู่ตรงกลางเลยนะครับกดเซนเตอร์อีกครั้งนะครับแล้วเราก็สังเกตดูนะครับว่าเราต้องการความหนาความนูนที่พอใจหรือเปล่านะครับถ้าเราจะกำหนดความให้ความนูนให้นูนเพิ่มขึ้นเราก็มาปรับที่แกน Z นะครับโดยคลิกเครื่องหมายถูกออกก่อนจาก 4.493 ช่างหนึ่งเราจะลองปรับไปสัก5มิลนะครับแล้วลองกด Apply ดูงานชิ้นงานของเราก็จะนูนมาอีกนิดนึงนะครับ5มิลนะครับลอง 5.5 นะครับ 5.5 กดเซนเตอร์ก่อน 5.5 ลองดูนะครับโอเคไหมกดเซนเตอร์อีกทีโอเคจะนูนขึ้นมาแบบสวยงามแล้วนะครับจากนั้นเราก็กดเทสไปเลยนะครับกดวางแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับเช็คดูงานของเราอีกทีนะครับโอเคนะครับจากนั้นเราจะมาสร้างเส้นเวกเตอร์รอบๆชิ้นงานของเราเพื่อที่จะเราจะนำไปกัดดูผ่านครับมาที่ตัวนี้นะครับ create boundary from relief นะครับกดคลิกเข้าไป1 ครั้งเรามาดูกันไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับเราจะ create boundary หรือทำเวกเตอร์ขึ้นมาที่เขียนก็ create ไปเลยครับปึ๊บเส้นเวกเตอร์ของเราก็จะขึ้นมาในเส้นสีชมพูสีม่วงสีชมพูนี่แหละปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับหา
เราจะกัดงานชิ้นนี้นะครับช่างหนึ่งจะกัดแล้วก็จะตัดในดอกเดียวเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวช่างหนึ่งจะทำให้ดูนะครับพอได้เส้นเวกเตอร์มาแล้วนะครับเราก็ออฟเซตออกไปนิดนึงนะครับเอาออฟเซตออกไปสัก2 มิลนะครับลองทดลองดูนะครับแล้วก็ delete original vector ด้วยนะครับลองออฟเซตออกไปดูปึ๊บโอเค2 มิลพอดีนะครับสวยแล้วครับในที่นี้เราจะ offset ออกไปเพื่อที่จะดอกจะไม่ได้ชนขอบชิ้นงานแล้วก็เวลาเราแกะก็จะแกะง่ายขึ้นนะครับจะตัดลงเวลาเราตัดลงก็จะตัดได้ง่ายขึ้นนะครับดอกจะไม่ชนขอบชิ้นงานนะครับโอเคพอได้เส้นเวกเตอร์มาแล้วนะครับเราก็จะไปที่นะครับสมมติตัวนี้ยังไม่มีนะครับมาที่ Windows นะครับมาที่ Toolbar and Docking Window แล้วก็เข้ามาที่ Project นะครับเปิดหน้า Project ขึ้นมานะครับเอามาใกล้ๆนี่ครับจะได้เห็นชัดๆนะครับเข้ามาที่ Toolpath นะครับ Toolpath เลื่อนสกอร์บาร์ลงมาเลือกที่ TD Toolpath นะครับเลือกตัวแรกเลยนะครับปึ๊บนะครับพอตัว Machine Relief ขึ้นมาเราก็จะมาปรับตัวนี้นะครับจาก Whole Relief นะครับเป็น Select Vector นะครับจากนั้นมาที่ Finishing Option นะครับ Finishing Option จากนั้นเราก็มาเลือกดอกกัดนะครับในที่นี้ช่างหนึ่งจะใช้ดอกขนาด R 0.25 นะครับ R 0.25 แกน 6 มิลเดี๋ยวดูก่อนนะครับมีหรือเปล่านี่นะครับ diameter R 0.25 นะครับ R 0.25 เลือกมาเลยนะครับแล้วกด edit นะครับ description นี่คือการตั้งชื่อนะครับตัวนี้ช่างหนึ่งจะใช้ดอกขนาด 6 มิล R 0.25 แล้วก็คมกัดที่ 30.5 นะครับแล้วก็มาที่ตัว diameter นะครับ diameter ก็ใส่ไป 6 มิลนะครับhalf angle ยังไม่ใส่นะครับเรามาใส่ตัวนี้ก่อนนะครับใส่ radius หรือตัว r เนี่ย 0.25 นะครับสังเกตได้ว่าค่า c ของเราเท่ากับ 19.55 นะครับเป็นค่า c ที่ยังไม่ถูกต้องนะครับค่า c ของเราต้องเท่ากับ 30.5 นะครับเราก็มาปรับตรงนี้นะครับปรับตรง half angle ไปที่ลองคือตัวกลางๆก่อนนะครับสัก5นะครับ5พอ5มิลจะได้31.672 นะครับยังมากไปนะครับต้องเอา 30.5 ให้ใกล้เคียง 30.5 มากที่สุดลองลดไปที่ 4.7 นะครับ 4.7 ก็ยังได้ 33.6 นะครับไปที่ 5.1 นะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับ 5.2 โอเค 5.2 นี่ใกล้เคียงแล้วนะครับ 30.5 เป็น 30.465 นะครับโอเคสเต็ปดาวนี่เราใส่เต็มที่เลยของค่า C ก็ได้นะครับใส่ 30 ไปเลยครับจากนั้นถ้างานที่มีขนาดเล็กแล้วก็มีรายละเอียดเยอะๆแบบนี้นะฮะอย่างเช่นลวดลายไทยอะไรเงี้ยเราใช้สเต็ปโอเวอร์น้อยๆไว้ก่อนนะครับใส่สัก 20% ก็พอนะครับไม่ต้องได้มาขัดยากนะครับงานจะได้เนียนขึ้นนะครับสปินเดิลช่างหนึ่งใส่สัก18,000 ก็ได้นะครับสปินเดิลนี่ก็ต้องใส่ให้สัมพันธ์กับค่าฟีดเรทนะครับถ้าฟีดเรทเยอะๆหน่อยก็ใส่สปินเดิลเยอะหน่อยได้นะครับถ้าใส่สปินเดิลต่ำๆเนี่ยดอกมีโอกาสจะหักได้นะครับ
ฟีดเรทช่างหนึ่งใส่สัก 3,500 นะครับพังเรทเอา 500 ก็พอนะครับเพราะว่ามีดอกนี้ขนาดเล็กกลัวดอกหักครับโอเคไปเลยนะครับกด select ครับมาที่หน้าต่างนี้ต่อไปดูตรงนี้นะครับดูตรงช่อง tool clearance strategy นะครับช่างหนึ่งจะใช้เป็น 3D offset spiral นะครับถ้าใช้ 3D offset spiral เนี่ยงานจะค่อนข้างเนียนนะครับแต่จะใช้เวลาหน่อยมาเลือกที่ start inside นะครับแกะจากข้างในเข้าออกมาข้างนอกนะครับเลือกตรง surface link นะครับเพื่อที่จะทำการให้เครื่องเนี่ยไม่ต้องยกหัวแกน Z บ่อยนะครับถ้าหากว่ามีช่องว่างที่ใกล้เคียงกันประมาณ3มิลเนี่ยเขาก็จะตัดเลยไปเลยไม่ต้องยกขึ้นยกลงบ่อยนะครับงานจะได้เสร็จไวขึ้นนะครับตรงที่ cutting direction เนี่ยนะครับช่างหนึ่งจะใช้เป็นตัวคลามนะครับคือกัดย้อนเข็มนาฬิกานะครับสังเกตได้ลูกศรจะหันหน้าไปทางด้านบนนะครับเฉียงด้านบนนะครับค่า tolerance นะครับ tolerance ช่างหนึ่งจะใส่สัก 0.1 ก็พอนะครับยิ่งใส่มากก็จะยิ่งในมาสามหรือว่าในตัวตอนเราออกโค้ดมันก็จะบรรทัดมันก็จะมากนะครับงานก็จะละเอียดขึ้นนะครับถ้า tolerance ไม่ต้องใส่นะครับใส่0ก็พอนะครับในงานชิ้นนี้เป็นงานขนาดเล็กช่างหนึ่งจะไม่กัดหยาบนะครับมาที่ตัวที่เซตค่าเซฟแซดนะครับเซฟแซดช่างหนึ่งจะใส่แค่10ก็พอนะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้ใส่แคมนะครับช่างหนึ่งจะใช้วิธีการใช้สกรูยืดเอามาที่โฮมแซดช่างหนึ่งใส่20นะครับยกสูงหน่อยจะได้เปลี่ยนดอกง่ายๆครับหรือใครจะใส่10ก็ได้ครับแล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละท่านนะครับมาที่ material นะครับ material งานชิ้นนี้เราใส่สักแกะไป5มิลนะครับสมมติว่าไม้เรามีขนาด10มิลนะครับเราก็ใส่ไม้ไป10มิลนะครับกดโอเคไปเลยนะครับจากนั้นเราก็จะมาที่ calculate now นะครับกด calculate ไปเลยรอสักพักนะครับการกัดแบบ 3D offset spiral เนี่ยจะใช้เวลาในการคำนวณค่อนข้างช้ากว่าการกัดแบบ raster นะครับเพราะว่าเขาจะเก็บกัดแบบเป็นแบบ3มิติวิ่งวนไปเลยนะครับไม่ได้กัดซิกแซกซ้ายขวาเหมือนกัดแบบ raster นะครับจะใช้เวลาในการคำนวณค่อนข้างนานกว่านิดนึงนะครับแต่ข้อดีของการกัดแบบ 3D offset เนี่ยงานจะเนียนขึ้นงานจะไม่ค่อยเป็นขุยนะครับแล้วก็แต่ถ้าหากใครอยากกัดชิ้นงานได้ไวขึ้นก็ใช้เป็นแบบราสเตอร์ก็ได้นะครับค่อยมากัดเอานะครับถ้าใครขี้เกียจกัดก็กัดแบบ 3D offset เนี่ยแหละครับนานหน่อยแต่ว่างานจะเนียนไม่ต้องขัดเยอะก็แล้วแต่ชนิดของงานเราด้วยนะครับถ้างานเรารายละเอียดไม่มากก็ใช้แบบราสเตอร์ก็ได้หรืองานชิ้นขนาดใหญ่อะครับถ้าเราจะมาใช้แบบ 3D offset เนี่ยมันก็จะช้ามากแล้วถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์เราไม่แรงพอมันก็จะนานมากเป็นหลายชั่วโมงเลยนะครับถ้างานชิ้นใหญ่ๆถ้างานชิ้นเล็กๆเรากัดแบบ 3D offset ได้สบายเลยครับไม่ได้ใช้เวลานานรอสักพักนะครับเราก็โม้กันไปเรื่อยๆก่อนนะครับใครมีอะไรสงสัยอะไรตอนไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับช่างหนึ่งยินดีตอบให้นะครับถ้ารู้นะครับถ้าไหนไม่รู้ก็ขอถามผู้รู้อีกทีนะครับจะคำนวณค่อนข้างช้านิดนึงอาร์ตแคมนี่จะเน้นในเรื่อง RAM นะครับจะเป็นส่วนใหญ่เลยจะใช้ CPU แล้วก็การ์ดจอในช่วงที่เรนเดอร์นี่
นะครับถ้าใครมีการ์ดจอดีๆก็ช่วงเรนเดอร์ก็จะไวขึ้นนะครับมี CPU i7 i9 อย่างเงี้ยก็จะไวขึ้นถ้า CPU ต่ำกว่านั้นก็การคำนวณมันก็จะช้าลงนะครับ แรมนะครับแรมถ้าสัก16 จิกขึ้นไปก็จะดีนะครับมีบัสสูงๆนะครับแรมรุ่นใหม่ๆก็จะมีบัสสูงก็การถ่ายโอนข้อมูลก็จะเร็วขึ้นนี่ใกล้จะเสร็จแล้วครับโอเคนะครับเราจะมาสังเกตดูก่อนนะครับเส้นสีน้ำเงินนี่จะเป็นการยกหัวนะครับนี่สังเกตนี่การยกหัวยกไม่หลายครั้งนะครับนี่นะครับสังเกตได้นะเพราะว่าเรา ไม่รู้ว่างานจะออกมายังไงนะครับต้องลองดูกันก่อนนะครับช่างหนึ่งสงสัยช่างหนึ่งใส่ค่าเซอร์เฟสลิงก์ไว้เยอะไปนะครับถ้างานชิ้นเล็กๆเนี่ยเราสามารถใช้แค่1 มิลหรือ 0.5 มิลก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเราลองซิมดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับเรากดซิมดูเลยนะครับมาตรงนี้ครับ Simulation Toolpath ตัวนี้นะครับกดซิมเลยครับโอเคนะลองดูนะครับก็ใช้ได้นะครับสำหรับดอกกัดหัว 0.25 ก็ละเอียดในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่างานชิ้นนี้เป็นงานชิ้นเล็กไม่ค่อยใหญ่เก็บรายละเอียดได้พอสมควรนะครับต้องดูตัวหนังสือถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ 0.1 นะครับจะได้พวกตัวหนังสือนี่จะชัดขึ้นงานชิ้นไม่ใหญ่เราก็ใช้ดอกขนาดเล็กงานชิ้นเล็กก็ใช้ดอกขนาดเล็กงานชิ้นใหญ่เราก็ใช้ดอกขนาดใหญ่ดูตามความเหมาะสมเอานะครับจากนั้นนะครับเราจะมาปิดตรงนี้ก่อนนะครับปิดตรงลบ simulation ออกไปเลยก็ได้ครับลบออกไปเลยจากนั้นเราจะมาจากเมื่อกี้เราทำการกัดไปแล้วนะครับต่อไปเราก็จะทำการแกะนะครับเลยทำการตัดนะครับเราก็มาเลือกเส้น Toolpath ตรงนี้นะครับแล้วก็มาเลือกที่ create profile Toolpath นะครับ 2D create profile Toolpath กดเข้ามาปุ๊บนะครับเราจะสั่งตัดนะครับโปรไฟล์เราใส่เป็น outside เลยนะครับข้างนอกเส้นนะครับมีให้เลือกหลายตัวนะครับตามเส้นในเส้น outside นะครับถ้าเราจะตัดให้ชิดขอบงานเลยเนี่ยเราต้อง offset เส้นเข้าไปก่อนนะครับ offset เข้าไปก่อนก็ได้นะครับoffset เข้าไปเมื่อกี้เรา offset ออกมา2 มิลนะครับเรา offset เข้าไปสักoffset เข้าไป 1.5 มิลก็ได้นะครับ offset เข้าไปครับ offset เข้าไป 1.5 มิลแล้วก็ delete original vector เลยโอเคให้มันใกล้ๆขอบชิ้นงานนิดนึงนะครับแต่ไม่ต้องติดมากก็ได้นะครับจากนั้นนะครับเราก็มาตรงที่ finish depth นะครับคือความหนาของไม้ของเราเมื่อกี้นะครับเราใส่10ไปเลยนะครับค่า tolerance ไม่ต้องแก้ก็ได้นะครับงานตัดนี่เราจะตัดแบบแบบพรามก็ได้นะครับคือย้อนสอนย้อนเข็มนาฬิกานะครับแบบพรามได้เหมือนกันนะครับพวกพวกบิดพวกอะไรนี่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับลองไม่ต้องใส่ดูก่อนนะเพราะว่างานชิ้นไม่เล็กมากนะครับเราไม่ใส่ก็ได้หรือใครอยากใส่ก็ต้องสร้างเป็นบิดขึ้นมานะครับสร้างบิดขึ้นมาเดี๋ยวค่อยบอกทีหลังนะครับเดี๋ยวมันจะช้าไปนะครับส่วนเซฟแซดก็10นะครับโฮมแซดก็20ความหนา10นะครับไม่ต้องตั้งค่าแล้วนะครับเอาค่าเดิมเลยนะครับกดแคลคูลเลตไปเลยครับ
เอามันบอกว่าอะไรนะ cannot calculate the following equation no to select เอาลืมเลือก to นะครับลืมเลือกดอกกัดนะครับก็ใช้ดอกตัวเมื่อกี้เลยนะครับดอกที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับนี่ครับ D 6 R 0.25 C 30.5ตัวเดิมเลยนะครับเราจะไม่ต้องได้เปลี่ยนดอกนะครับกดเลือกเข้าไปเลยครับกด calculate โอเคครับเขาก็จะทำการตัดนะครับตัดจากนั้นเราก็มาที่โปรเจกต์นะครับเข้ามาที่ save to path นะครับเราก็เอานำ to path เข้ามาไว้ด้านขวานะครับให้หมดนะครับเป็น2ชิ้นนะครับข้างบนนะจะเป็นตัวตัดข้างล่างจะเป็นตัว finishing นะครับเราก็เอา finishing ขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับจากนั้นก็มาตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อว่าK 001เปลี่ยนภาษาก่อนครับ K 001โอเคครับmachine format ของช่างหนึ่งจะเป็น mas 34 mm tab นะครับของแต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันก็ต้องดูเอานะครับกด save นะครับโอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถนำ to path ไปเข้าเครื่องแกะได้เลยนะครับเราลองมาซิมดูกันอีกทีนะครับsimulation all to path นะครับโอเคปึ๊บนะครับแล้วก็มาซิมตัวนี้ดูอีกทีโอเคนะครับเขาก็จะกัดแล้วก็ตัดภายในดอกเดียวเลยนะครับโอเคครับวันนี้ช่างหนึ่งขอพอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ